สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ A-Gadget กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกิบเกมแพดในแต่ละรุ่นกันครับจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับเอาละครับมีหลายคนนะครับขอคลิปนี้กันมาเยอะเลยนะครับว่าเอ้ยพี่ไอตัวพวกกิบเกมแพดนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเด็กอะไรอย่างเงี้ยเลือกรุ่นไหนดีนะครับผมก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะครับจริงๆก็อยากจะรอให้ถึงช่วงสิ้นปีนี่ก็ถึงช่วงสิ้นปีแล้วนะครับก็เลยมาสรุปกันดีกว่านะครับว่าไอที่เราเคยรีวิวไปเนี้ยเราจะเลือกอันไหนดีนะครับรุ่นไหนดีนะครับเนื่องจากว่าจอยคอนของ Nintendo Switch เนี่ยมันดีแหละมันอัดเต็มไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น HD Rumble หรือว่า Motion Sensor ของเขานะครับถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่มันบอบบางไปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้แบบสมบูรณ์สมบันนะครับจอยคอนเนี่ยมันก็จะดิฟนะครับในตัวของอนาล็อกเนี่ยดิฟไปดิฟมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็พวกสายแพนต่างๆก็ขาดง่ายซะเหลือเกินนะครับแล้วครั้นจะมาซื้อไอจอยคอนอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็ค่อนข้างแพงเนาะนะครับชุดหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณ 2,000 กลางๆ5อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าว่ารุ่นไหนดีนะครับในปี 2024 นะครับผมก็เข้าใจนะครับว่ามันจะใกล้ถึงในช่วงของยุคปลายๆนะครับของ Nintendo Switch กันแล้วนะครับดังนั้นนะครับก็เลยจะมาจัดอันดับกันเลยดีกว่าว่าผมชอบอันไหนบ้างอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าcover ทุกยี่ห้ออะไรเงี้ยเพราะว่าบางยี่ห้อก็ไม่ได้รีวิวนะครับแต่บางยี่ห้อก็เคยจับมาแล้วนะครับโอเคนะครับมาเริ่มกันที่อันดับแรกกันเลยนะครับถ้าคุณไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับและต้องการมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วได้ราคาดีสุดๆเลยนะครับผมแนะนำเป็นพวกจอย BSP ครับจอย BSP เนี่ยนะครับเขาจะมีการใช้งานเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับบางรุ่นก็มีไจโรสโคปนะครับบางรุ่นนะครับก็สามารถที่จะสลับปุ่ม ABXY ให้เป็นของ layout ของ Nintendo Switch ได้นะครับอย่างตัว BSP D8 ที่ผมยกมานี่นะครับตัวนี้นะครับก็เหมาะกับ Nintendo Switch เลยนะครับชุดนี้เนี่ยนะครับก็พกพาไปไหนก็ได้เลยนะครับแถมสวยงามไปต่างหากเพราะว่าตัว BSP D8 เขามีไฟ RGB ด้วยนะครับแถม Analog เขาเป็น Hall Effect นะครับขึ้นชื่อเรื่องของความแม่นยำอยู่แล้วนะครับอีกทั้งพวกปุ่มนะครับของ BSP D8 เนี่ยจะเป็น Mechanicalนะครับดังนั้นนะครับก็เป็นตัวเลือกที่หนีไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่ D8 D9 D10 D11 นะครับเลือกได้หมดทุกอย่างนะครับแต่ D11 ก็จะตัดเรื่องฟังก์ชันของไจโรสโคปไปนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ผมก็แนะนำนะครับจะอยู่ในเรนจ์ราคาของประมาณหลักร้อยนะครับ600 กว่าบาทนะครับคุณก็จะซื้อตัว D8 ได้นะครับเอาไปใช้กับ Nintendo Switch ก็ได้นะครับหรือว่าใช้กับมือถือก็ได้นะครับพกตัวเดียวจบไปเลยนะครับช่วงจอย BSP เนาะนะครับมาในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับหลักพันต้นๆนะครับผมก็จะเป็นแนะนำตัวนี้เลยนะครับเป็น Omelette Super Deck นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหลัก1,100 บาทนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเน้นการพกพานะครับเป็น handheld แถมเนี่ยปุ่มด้านบนนะครับตัว ZL ZR หรือว่า LR นะครับจะเป็นแบบ mechanical นะครับเสียงมันจะออกกึกๆหน่อยนะครับซึ่งผมว่าถ้าใครเน้น handheld นะตัวนี้เนี่ยพลาดไม่ได้นะครับหรือว่าคุณจะไปขยับไปพวกเป็นDolbyนะครับหรือว่าจะเป็นพวกในตัวเด็กก็ไม่ว่าอะไรนะครับพวกนั้นก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันแต่ว่าราคาเขาค่อนข้างสูงนะครับเกือบประมาณ 3,000 บาทนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยอยู่ในราคาหลักพันต้นๆซึ่งมันก็มีฟังก์ชันทุกอย่างที่ยี่ห้ออื่นมีหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นไจโรสโคปนะครับปุ่มเทอร์โบไฟ RGB นะครับหรือว่าจะเป็นขาตั้งด้านหลังเขาจะให้แบบอัปเกรดมาเลยนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับถ้าจะเป็น Omelette Super Deck นะครับซึ่งผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมตัวนี้โอเคนะครับมาในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นพวกจอยเกมแพดพวกนี้นะครับที่สามารถแยกประกอบได้นะครับผมจริงๆ Mobile Pad เนี่ยมันไม่มีตัวตรงกลางมาให้นะครับผมเอาของ Reine มานี่จอย Reine ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าไม่เคยได้รีวิวเนาะนะครับงั้นก็ผ่านไปก่อนนะครับโอเคนะครับมาส่วนของจอยที่หลักพันต้นๆขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นตัว Nixie Hyperion นะครับตัวนี้นะครับก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับว่าความเสถียรเขาเป็นยังไงนะครับก็จะมี2รุ่นเนาะเป็นรุ่นธรรมดากับรุ่นโปรนะครับรุ่นโปรก็จะได้เป็น Hall Effect มาแล้วก็จะมีในเรื่องของปุ่ม Mechanical ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็สีที่เพิ่มขึ้นมานะครับดังนั้นใครที่อยากได้ตัวจอยทรงนี้นะครับตัวจอยทรงแบบ Hyperion นะครับก็แนะนำนะครับตัวนี้ก็จะปรับไฟ RGB ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีฟังก์ชันเทอร์โบเหมือนกันมีด้านหลังมีการปรับสั่นได้มีตัวปุ่มมาโครนะครับ
ซึ่งเวลาเอาไปใส่กับ Nintendo Switch เนี่ยมันก็จะมีกริปจับอุ้งมือนะครับนี่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะนี่ครับมันจะมีกริปจับอุ้งมือแบบนี้นะครับนี่นะครับมันก็จะถนัดแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับตัว Hyperion นะครับไม่ว่าจะเป็น Hyperion รุ่นธรรมดาหรือรุ่น Pro นะรุ่นธรรมดาก็จะถูกหน่อยนะครับก็จะอยู่ประมาณ 1,300 บาทนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเลือกนะครับโอเคนะครับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นตัว Omelette นะครับ Gaming Switch Pro Joypad Controller นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่นๆของตัว Omelette เลยนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับตรงที่ว่าปุ่มของเขาเนี่ยเป็นปุ่มที่เป็น Mechanical ทั้งดุ้นเลยนะตัว ABXY เนี่ยก็เป็นปุ่ม Mechanical แล้วก็มีสีให้เลือกมากด้วยมีสีพวกมาริโอมีสีปิกาจูด้วยอย่าง Hyperion Pro กับตัว Omelette เนี่ยหน้าตามันใกล้ๆเคียงกันนะจะมีการปรับแต่งมาในแต่ละยี่ห้อนะครับซึ่งในแต่ละยี่ห้อนั้นมันก็จะจูนนิ่งไม่เหมือนกันอย่างเช่น D-pad เนี้ย Omelette อาจจะดูแข็งไม่หน่อยนะครับแต่ตัว Hyperion อาจจะดูกดง่ายนะครับนุ่มๆแล้วแต่แบรนด์ก็จะเซตค่ามานะครับดังนั้นนะครับตัวนี้ใครที่จะเลือกจอยแบบนี้ไปก็ดูในแต่ละยี่ห้อแล้วกันว่าเราชอบแบบไหนนะครับก็จะมีรีวิวอยู่แล้วนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับ Omelette ก็จะเน้นในเรื่องของคนที่อยากได้จอยตัวเดียวจบเลยนะครับสามารถสแกน Amiibo ได้นะครับไฟก็จะมาครบเลยนะครับมันจะเป็นแบบฟังก์ชันไฟนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวปุ่ม LR นะครับแล้วก็ตัวปุ่ม ZL/ZR ที่มี Mechanical เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าตัว Omelette Switch Pro Plus Joypad Controller เนี่ยมันจะมีตินิดนึงนะครับคือถ้าสมมติซื้อมาในช่วงแรกแล้วไม่ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะมันจะมีหลุดบ้างนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีเฟิร์มแวร์อัปเกรดออกมาซึ่งพอเอาไปอัปเกรดเฟิร์มแวร์ก็จะหายเลยนะครับอาการนั้นนะครับผมสำหรับตัว Omelette Switch Pro Joypad Controller นะครับมาในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เทอะทะมากๆแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ชอบเกมคิวฟ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ชอบแบบจอใหญ่ๆจับถนัดมือนะครับแต่ว่าเปลี่ยนปุ่ม Layout นะครับก็แนะนำเป็นตัว Nixie Wizard นะครับซึ่งตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็น Mechanical ทั้งดุ้นจริงๆนะครับแบบเนี่ยตัว ABXY เนี่ยเขาเป็น Mechanical หมดเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ตัวปุ่มตัวนี้เขาจะเปลี่ยนได้นะครับสามารถคัสตอมได้เยอะมากๆนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยความใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้เครื่องเกมของเราขยายร่างยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ปุ่มเนี่ยที่ได้ผมบอกตรงๆว่าเสถียรมากๆนะครับราคาเขาก็จะแพงกว่าพวกจอยพวกนี้นิดนึงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับหรือว่าจะเป็นช่วงที่ลดราคามาแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,800 กว่าบาทนะครับน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยผมชอบมากนะแต่ผมไม่ค่อยได้เอามาใช้เพราะมันใหญ่แล้วก็พกพาค่อนข้างยากนะครับดังนั้นใครที่ชอบก็อาจจะแบบอาจจะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งละกันนะครับสำหรับตัว Nixie Wizard นะครับมาในส่วนของตัวที่ชอบที่สุดนะครับนั่นก็คือ Mova Pad M6 HD กับ M6s นะครับซึ่งตัว Mova Pad เนี่ยนะครับเขาจะใช้ปุ่ม Mechanical ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว ZL/ZR นะแล้วก็ D-pad ของเขาก็จะสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับซึ่งอนาล็อกเขาจะเป็น Hall Effect ทั้ง2รุ่นนะครับแต่ว่าจะมีความทนทานต่างกันนะครับระหว่าง M6 SD กับ M6s นะครับที่ชอบที่สุดก็เพราะว่าตัวของ M6 เนี่ยเขาจับได้ค่อนข้างถูกหลักเออร์โกนอมิกแล้วก็ไม่เมื่อยมือนะครับแถมการเล่นเกมก็สบายด้วยแถมตัวจอยสวยมากนะครับกรอบของตัว M6s เนี่ยเขาก็เปลี่ยนได้นะครับก็มีมาให้เปลี่ยนในชุดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะครับหรือสีม่วงหรือสีเขียวนะครับเขามีขายแยกด้วยนะตัวนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันดีไซน์ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเนี่ยเขาให้ปุ่มฟังก์ชันปุ่มมาแบบมาโครเห็นไหมก็มาครบเลยเห็นไหมครับตัว M6s กับ M6 HD เนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนะครับราคาก็จะอยู่ที่ M6s จะอยู่ที่ 1,690 บาทนะครับตัว M6 HD ก็อยู่ที่ 2,290 บาทนะครับถือว่าเป็นจอยคอนที่ผมว่าดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะดีที่สุดแล้วในปีนี้เลยนะครับแล้วก็ชอบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันการสั่นฟังก์ชันเซตปุ่มทำง่ายหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวแบบปุ่มที่มันแบบฟีลลิ่งสัมผัสมันดีไปหมดเลยนะครับผมว่าแผ่นนี้เขาออกแบบดีมากนะครับตัวนี้โอเคครับก็มาสรุปกันนะครับเปรียบเทียบจอยแพดแต่ละรุ่นเนาะว่ารุ่นไหนที่น่าสนใจที่สุดนะครับก็ถ้าใครชอบแบบเด็กนะครับผมก็แนะนำเป็น Omelette Super Deck นะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครชอบแบบ Multi Function เนาะนะครับผมก็แนะนำเป็นจอยพวก BSP นะครับหรือว่าใครชอบจอยแบบ OEM นะครับที่แบบแต่ละแบรนด์มันสัมผัสต่างกันนะครับก็จะเป็นตัว Nixie Hyperion นะครับหรือว่าจะเป็น Omelette Gaming Switch Pro Joypad Controller นะครับหรือจะเป็นพวก Leine ก็ได้นะครับพวกนั้นก็ฟังก์ชันก็จะคล้ายกันแบบนี้นะครับหรือว่าใครที่ชอบจอใหญ่ๆเลยนะครับก็จะเป็น Nixie Wizard นะครับตัวนี้ก็
ถือว่าใหญ่แล้วก็สวยมากๆนะครับผมแต่ถ้าใครชอบจบไปเลยนะครับแล้วก็ชอบแบบจอยจับใช้ยาวๆไปเลยนะครับก็แนะนำเป็นตัว Movapad M6s แล้วก็ M6HD นะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนชอบ Mechanical ด้วยแล้วก็คนที่ต้องการคัสตอมแบบง่ายๆเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนตัว D-pad นะฮะประมาณนั้นเลยนะครับก็จะประมาณนี้ในการสำหรับการเปรียบเทียบจอยเกมแพดสำหรับ Nintendo Switch แล้วกันเนาะแล้วผมก็จะรวมนะครับพวกลิงก์การสั่งซื้อต่างๆนะครับไว้ที่ description นะครับใครที่สนใจรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปกดลิงก์สั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ในการสำหรับการเปรียบเทียบจอยเกมแพดของ Nintendo Switch แล้วกันเนาะถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางGadgetด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็พลาดคลิปใหม่ๆเนาะตรงนี้เองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ใหม่คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ A channel full of gadgets, it's love at first sight.